สวัสดีครับวันนี้จะพาทุกท่านมาชมนกนะครับที่บริเวณแห่งนี้มีนกจำนวนมากมาอาศัยอยู่ก็เนื่องด้วยสภาพภูมิศาสตร์รอบๆครับมีแหล่งน้ำแหล่งอาหารค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์กว่าบริเวณอื่นๆครับนกเหล่านี้เป็นนกอพยพทั้งนั้นนะครับครับและเวลานี้เป็นช่วงเย็นๆจะพามาดูนกกำลังบินกลับรังกำลังหาที่นอนด้านหน้าที่ผมกำลังจะผ่านนี้นะครับเป็นนกปากห่างนะครับนกปากห่างจำนวนมากเลยนะครับหลายหมื่นตัวนะครับที่อาศัยอยู่บริเวณนี้เขาก็มาวางไข่แล้วก็เลี้ยงลูกจนโตนะครับถ้าแหล่งอาหารบริเวณนี้น้อยลงเขาก็จะอพยพนะครับด้วยสัญชาตญาณของเขาและนกจำนวนมากนะครับก็เป็นอุปสรรคกับการส่งจ่ายกระแสไฟฟ้าพอสมควรนะครับเพราะขณะที่ถ้าเขาไม่อาศัยอยู่บนต้นไม้ถ้าไปจับบนเสาไฟฟ้าเวลาเขาถ่ายมูลออกมาหลายๆตัวถ่ายมูลเยอะๆเข้านะครับก็จะทำให้สภาพความเป็นฉนวนของอุปกรณ์ไฟฟ้าเสียหายครับเมื่อเราส่งจ่ายกระแสไฟฟ้าผ่านสายส่งบริเวณที่มีมูลนกก็จะเกิดการ flat over ก็คือช็อตเซอร์กิตนั่นเองนะครับทำให้ไฟดับได้ครับและบริเวณรอบๆสถานีไฟฟ้าแห่งนี้นะครับด้วยพื้นที่ 400-500 ไร่นะครับเขาถือว่าเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยนะครับที่จะมาอยู่อาศัยนกกระยางขาวนกกระยางใหญ่นกแขวกมีหมดครับบริเวณนี้นกช้อนหอยขาวที่ต้องการของนักสะสมนกแต่นกพวกนี้เป็นนกอนุรักษ์นะครับจะทำร้ายยิงไม่ได้เลยครับไซเตรสอนุรักษ์ครับก็ให้ชมธรรมชาติทั่วๆไปนะครับถือว่าเป็นการพักผ่อนนะครับวันนี้
แล้วครับในเวลา 17:30 นาทีครับฝูงนี้น่าจะหลายร้อยตัวครับฝูงนี้ช้อนหอยดำเหลือบครับ เราก็จะบินวนเวียน หาเป้าหมาย หารังนอนครับจนกว่ากลุ่มผู้นำผู้นำจะพาลงพักอาศัยครับก็ชีวิตสัตว์นะครับก็ไม่แตกต่างกันสักเท่าไหร่แม้แต่เราเป็นมนุษย์เองนะครับก็จำเป็นต้องการที่พำนักอาศัยต้องการพักผ่อนครับหลังจากการหาอาหารการตรากตรำทำงานมาทั้งวันเช่นเดียวกันนี่เป็นแหล่งบริเวณที่เขาลงมาจับกลับมาครับ
ค
อยู่เนี่ยครับน่าจะลงบ้านนี้ผมต้องหลบแล้วเพราะไม่งั้นเขาไม่ยอมลงครับสำหรับทริปพาชมนกคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ